ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะหลังจากที่ห่างหายในการทำคลิปแนวอาหารไปซะนานเลยในครั้งนี้เนี่ยก็กลับมาพร้อมกับข้อมูลแนะนำ15อนิเมะทำอาหารที่ดีที่สุดเรียงตามลำดับเรตติ้งจากผลโหวตผู้ชมในเว็บไซต์ My Anime List ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าไม่ใช่ผลการจัดอันดับตามความดีงามหรือว่าความสนุกของอนิเมะแต่ว่าเป็นการจัดอันดับตามเรตติ้งผลโหวตเพราะฉะนั้นอนิเมะอันดับสูงๆไม่จำเป็นต้องสนุกกว่าอนิเมะอันดับท้ายๆเสมอไปนะคะเอาเป็นว่ารู้กันเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยอันดับที่15บองชูโคยาจิพัทิสรีออกฉายในปี 2014 ถึง 2015 มีทั้งหมด 24 ตอนได้อันดับที่15ไปด้วยเรตติ้ง 6.32 คะแนนโดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮารุโนะซายุริสาวน้อยที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนทำขนมชั้นยอดแหล่งรวมบรรดาชายหนุ่มรูปงามและทรงเสน่ห์มากมายผู้มีความฝันอยากจะเป็นเชฟขนมหวานเช่นเดียวกับเธอบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้เต็มไปด้วยบิสกิตและขนมหวานแสนอร่อยเพียบชนิดที่เรียกได้ว่าถ้าสาวๆได้ดูจะต้องท้องร้องกันอย่างแน่นอนเพื่อนๆคนไหนอยากดูอนิเมะรวมหนุ่มหล่อทำขนมสวยๆน่ากินก็บอกเลยว่าห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงอันดับที่14วาคาโกซาเกะออกฉายในปี 2015 มีทั้งหมด12 ตอนเข้ามาติดอันดับที่14ด้วยเรตติ้ง 6.68 คะแนนโดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวาคาโกะสาวออฟฟิศวัย26 ปีที่มีความสุขกับการเข้าร้านกินดื่มคนเดียวหลังเลิกงานทำให้เราได้รู้จักกับวัฒนธรรมอาหารการกินในบาร์ญี่ปุ่นหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าอิซากายะรวมถึงเครื่องดื่มที่ดื่มคู่กับอาหารเหล่านั้นด้วยบอกเลยว่าเพื่อนๆจะได้ค้นพบบางอย่างที่แทบไม่เคยเห็นมาก่อนในอนิเมะเรื่องอื่นๆในเรื่องนี้ด้วยนะ13 Cooking Papa ออกฉายในปี 1992 ถึง 1995 มีทั้งหมด 151 ตอนเข้ามาถึงอันดับที่13ด้วยเรตติ้ง 6.71 คะแนนอนิเมะเรื่องนี้อ้างอิงมาจากหนึ่งในซีรีส์มังงะที่ยาวที่สุดในญี่ปุ่นของอาจารย์โทจิ อุเอยามะโดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มร่างใหญ่สุดแมนผู้ไม่ใช่เพียงแค่พนักงานชั้นยอดเท่านั้นแต่ยังเป็นพ่อครัวสุดอัจฉริยะอีกด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาไม่เคยให้เครดิตตัวเองเลยปล่อยให้คนอื่นคิดว่าภรรยาของเขาที่ทำอาหารไม่ได้เก่งมากเป็นผู้สร้างสรรค์อาหารแสนอร่อยซะอย่างนั้นถึงแม้ว่าอนิเมะเรื่องนี้จะเก่าไปสักหน่อยแต่ก็ยังคงความสนุกแบบคลาสสิกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะอันดับที่12โคฟุกุกราฟฟิตี้ออกฉายในปี 2015 มีทั้งหมด12 ตอนชิงอันดับที่12ไปด้วยเรตติ้ง 6.82 คะแนนโดยเป็นเรื่องราวของมาจิโกะเรียวสาวน้อยมอต้นที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวสามารถหาเพื่อนได้ด้วยฝีมือการทำอาหารขั้นเทพของเธออนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวสาวน้อยน่ารักทำอาหารที่ใครดูก็จะต้องรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกภายในเรื่องเต็มไปด้วยความน่ารักสดใสและอาหารแสนอร่อยถ้าใครชอบอนิเมะแนวน่ารักคิ้วๆแบบนี้พลาดไปเสียดายแย่เลยล่ะค่ะอันดับที่11มุเทคิคัมบังมุสุเมะออกฉายในปี 2006 มีทั้งหมด12 ตอนติดอันดับที่11ไปด้วยเรตติ้ง 7.17 คะแนนอนิเมะโหดมันฮาเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการช่วยกิจการร้านบะหมี่ที่บ้านของมิกิสาวน้อยแก่นแก้วลูกสาวร้านบะหมี่โอนิมารุผู้มีหน้าที่เรียกลูกค้าและคอยส่งบะหมี่ตามบ้านให้กับแม่แต่ด้วยนิสัยห้าวพลังแรงไม่กลัวใครและรักความยุติธรรมของเธอทำให้มิกิมักจะก่อเรื่องวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันทั้งกับเพื่อนบ้านและเมกุมิเจ้าของร้านขนมปังฝั่งตรงข้ามที่เป็นคู่แข่งตั้งแต่เด็กของเธอทั้งสองแข่งขันกันหนักมากผ่านการทำงานจนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายชวนปวดหัวอยู่ตลอดใครชอบอนิเมะแนวฮาๆป่วนๆต้องลองหามาดูกันให้ได้ค่ะ อั
นดับที่ 10 มิสเตอร์อาจิโกะออกฉายในปี 1987 ถึง 1989 มีทั้งหมด 99 ตอนคว้าอันดับที่ 10 ไปด้วยเรตติ้ง 7.22 คะแนนอนิเมะทำอาหารรุ่นเก่าสุดคลาสสิกเรื่องราวของอาจิโยชิโยอิจิเด็กหนุ่มที่ต้องช่วยแม่ดูแลร้านอาหารของครอบครัวความสามารถในการทำอาหารของเขาเกิดไปเข้าตาหนึ่งในนักวิจารณ์อาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่นทำให้โยอิจิได้รับเชิญให้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นเชฟยอดฝีมือและได้ไปดวลฝีมือการทำอาหารกับบรรดาเชฟชื่อดังจากสมาคมทำอาหารในญี่ปุ่นบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบการดูอนิเมะแนวแข่งขันทำอาหารไม่ดูไม่ได้แล้วล่ะค่ะอันดับที่ 9 เบนโตออกฉายในปี 2011 มีทั้งหมด 12 ตอนติดอันดับที่ 9 ด้วยเรตติ้ง 7.39 คะแนนไม่ว่าใครก็ต้องรู้ว่ากล่องข้าวกลางวันแสนอร่อยที่เรียกว่าเบนโตนั้นได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้วลองนึกภาพดูสิว่าถ้ามีสงครามแย่งชิงข้าวกล่องเบนโตจากความนิยมสุดๆของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนี่แหละคือเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้ซาโตโยหนุ่มนักเรียนม.ปลายที่ย้ายมาอยู่หอโรงเรียนเกิดอยากประหยัดค่าอาหารเลยใช้วิธีการดักรอซื้อข้าวกล่องลดครึ่งราคาช่วงซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ปิดแทนแต่เมื่อเขามาถึงและกำลังจะยื่นมือเข้าไปหยิบก็โดนรุมสกรรมเละจนสลบไปหลังจากฟื้นขึ้นมากลับจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยวันต่อมาเขาก็รู้ความจริงว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้เป็นสมรภูมิของเหล่านักสู้ที่มาเพื่อแย่งชิงเบนโตลดราคาทุกวันซาโต้ตัดสินใจเข้าร่วมสมรภูมิและมุ่งมั่นอยากจะเป็นนักสู้ตัวท็อปเหมือนกับยาดิซุยเซนรุ่นพี่ของเขาจนได้รับคำเชิญจากเซนให้ไปที่ชมรมครึ่งราคาเพื่อเรียนรู้และฝึกฝนการแย่งชิงข้าวกล่องลดราคาถ้าใครกำลังมองหาอนิเมะแนวตลกผ่อนคลายและน่าตื่นเต้นต้องหามาดูกันให้ได้แล้วล่ะค่ะอันดับที่ 8 Ristorante Paradiso ออกฉายในปี 2009 มีทั้งหมด 11 ตอนติดอันดับที่ 8 ด้วยเรตติ้ง 7.42 คะแนนอนิเมะที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความโรแมนติกงดงามและความอบอุ่นเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวเรื่องราวในชีวิตประจำวันของตัวละครเอกนิโคเลตตาผู้ต้องการแก้แค้นแม่ที่ทิ้งเธอไปตั้งแต่เธอยังเด็กเมื่อนิโคเลตตาได้เข้าทำงานในร้านอาหารสุดเอกลักษณ์แฝงไปด้วยความลึกลับแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยชายสูงอายุสไตล์ผู้ดีชั้นสูงเธอก็รู้สึกหลงใหลประทับใจในความหรูหราของวิถีชีวิตแบบอิตาเลียนจนทำให้ไฟแค้นของเธอค่อยๆจางหายไปโดยในระหว่างนี้เธอก็อยู่ในภารกิจเรียนรู้การทำอาหารไปด้วยอนิเมะแนวโจเซสไตล์แฟนซีแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากดูเรื่องราวที่โตขึ้นมาหน่อยและชื่นชอบอาหารสไตล์สวยงามหรูหราสุดๆอันดับที่ 7 Bartender ออกฉายในปี 2006 มีทั้งหมด 11 ตอนเข้ามาอยู่อันดับที่ 7 ด้วยเรตติ้ง 7.44 คะแนนเห็นชื่อเรื่องเพื่อนๆก็น่าจะเดาออกกันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการชงค็อกเทลอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารโดยตรงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเครื่องดื่มก็เป็นส่วนหนึ่งในการดื่มด่ำกับมื้ออาหารเช่นเดียวกันพระเอกของเรื่องซาซากุระริวเป็นสุดยอดบาร์เทนเดอร์ผู้สรรสร้างเครื่องดื่มสุดครีเอทีฟให้กับลูกค้าภายในร้านจากประสบการณ์การชงค็อกเทลอย่างโชคโชนจากต่างประเทศนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นบาร์เทนเดอร์แสนเป็นกันเองที่คอยรับฟังปัญหาจากลูกค้าของเขาเองอีกด้วยทำให้เราได้รู้เรื่องราวและประวัติของค็อกเทลชนิดต่างๆและวิธีการทำผ่านการให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาให้กับร้านค็อกเทลต่างๆและลูกค้าที่มาใช้บริการอันดับที่ 6 โมยาชิมงออกฉายในปี 2007 มีทั้งหมด 11 ตอนพุ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ด้วยเรตติ้ง 7.63 คะแนนไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีอนิเมะทำอาหารเกี่ยวกับจุลินทรีย์อยู่จริงๆโดยจุลินทรีย์ที่พูดถึงกันในเรื่องเนี่ยมีส่วนสำคัญในการสรรสร้างอาหารที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นชีสไวน์และอื่นๆอีกมากมายตัวเอกของเรื่องอย่างซาวากิทาดายาสึมีความสามารถในการมองเห็นจุลินทรีย์ด้วยตาเปล่า
แถมยังสามารถจับต้องได้อีกตั้งหากเขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรเพื่อสืบทอดกิจการของครอบครัวที่มีโรงงานผลิตยีสต์นอกจากจะมีความเฮฮาน่ารักแล้วตอนท้ายของแต่ละตอนก็ยังมีการใส่สาระเข้ามาด้วยเช่นอธิบายว่าจุลินทรีย์แต่ละประเภทคืออะไรใช้ประโยชน์อะไรถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เด็กสายวิทย์ก็สามารถดูได้แน่นอนค่ะอันดับที่ 5 โทริโกะออกฉายในปี 2011 ถึง 2014 มีทั้งหมด 147 ตอน ติดอันดับที่ 5 ด้วยเรตติ้ง 7.67 คะแนน อนิเมะเรื่องนี้น่าจะเป็นอนิเมะทำอาหารที่แมนที่สุดในลิสต์นี้แล้ว เพราะว่าเป็นการรวมมิตรทั้งอาหารและการต่อสู้เอาไว้ด้วยกันในเรื่องเดียว โดยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคแห่งกรูเม่หรือยุคแห่งการแสวงหารสชาติที่เหล่านักล่าอาหารต่างออกตามล่าวัตถุดิบแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครได้ลิ้มรสมาก่อนโทริโกะเป็นนักล่าอาหารสุดอัจฉริยะที่ต้องออกล่าเฟ้นหาวัตถุดิบชั้นเลิศมาให้เพื่อนซีอย่างโคมัตสึที่เป็นสุดยอดเชฟมาประกอบอาหารเป็นสุดยอดเมนูอันน่าตื่นตาตื่นใจบอกเลยว่าอาหารจากอนิเมะเรื่องนี้มันสุดยอดมากถึงขนาดว่าอาหารบางอย่างในชีวิตจริงก็หาทานไม่ได้เลยทีเดียวอันดับที่ 4 จูกะอิจิบังออกฉายในปี 1997 ถึง 1998 มีทั้งหมด 52 ตอนติดอันดับที่ 4 ด้วยเรตติ้ง 7.7 คะแนนอนิเมะเรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคสงครามอาหารช่วงศตวรรษที่ 19 ของจีนโดยเป็นเรื่องราวของหลิวเหมาซิงผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นเชฟยอดฝีมือที่ร้านอาหารของแม่ผู้ล่วงลับและเชฟระดับตำนานเขาเดินทางไปทั่วประเทศจีนเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำอาหารหลากหลายแบบเพื่อยกระดับรสชาติและความน่าทานของอาหารให้เหนือกว่าคู่แข่งเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่นำเสนอฉากการประลองทำอาหารสู้กันของเหล่าเชฟมากฝีมือที่บอกเลยว่าคลาสสิกสุดอันดับ 3 ยากิตาเตะเจปังออกฉายในปี 2004 ถึง 2006 มีทั้งหมด 69 ตอนติดอันดับที่ 3 ด้วยเรตติ้ง 8.01 คะแนนถ้าถามว่าใครไม่ชอบกินขนมปังบ้างหนึ่งในนั้นต้องไม่ใช่อาซุมะคาซุมะอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มผู้หลงใหลในขนมปังมากแถมยังมีพลังพิเศษเรียกว่าฮัตตะวันที่ทำให้คาซุมะสามารถสร้างความร้อนตามธรรมชาติจากมือของตัวเองได้และทำให้เขาสามารถหมักแป้งขนมปังได้เร็วมากขึ้นเขามีความฝันว่าอยากทำให้เจปังกลายเป็นขนมปังประจำชาติญี่ปุ่นนอกจากนี้ก็ยังมุ่งมั่นอยากทำงานในร้านขนมปังที่มีชื่อเสียงอย่างแพนตาเซียด้วยอนิเมะแสนเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยฉากการทำขนมปังเรื่องนี้นับเป็นอนิเมะที่ยกระดับจิตใจและให้ความบันเทิงได้ดีมากเรื่องนึงเลยล่ะค่ะอันดับที่ 2 ยูเมโรพาทิเซอรี่ออกฉายในปี 2009 ถึง 2010 มีทั้งหมด 50 ตอนพุ่งทะยานสู่อันดับที่ 2 ด้วยเรตติ้ง 8.02 คะแนนอนิเมะสุดน่ารักสดใสแสนหวานเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอามาโนะอิจิโกะเด็กสาววัย 14 ปีผู้ชื่นชอบเค้กเป็นชีวิตจิตใจเธอมีนิสัยซุ่มซ่ามเงอะงะและไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยนอกจากความสามารถในการรับรสชาติอันยอดเยี่ยมคุณยายของเธอที่เป็นเชฟขนมหวานเป็นแรงบันดาลใจในการเข้าเรียนโรงเรียนทำขนมของอิจิโกะและกลายเป็นเชฟทำขนมเธอได้พบกับพูดขนมหวานนามว่าวานิลาที่นี่เกือบทั้งเรื่องนี้เต็มไปด้วยขนมหวานมากมายที่สาวๆผู้ชื่นชอบขนมหวานจะต้องเพลินจนหยุดดูไม่ได้อย่างแน่นอนและอันดับที่ 1 โชคุเงคิโนะโซมะออกฉายในปี 2015 ถึง 2018 มีทั้งหมด 61 ตอนบวกตอนพิเศษลงแผ่นอีก 5 ตอนเข้ามาอยู่ในอันดับที่ 1 แบบใสๆด้วยเรตติ้ง 8.5 คะแนนสำหรับเรื่องนี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้ในนาทีนี้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์อนิเมะที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยก็ว่าได้
โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มชื่อยุกิฮิระโซมะผู้มีเป้าหมายอยากเป็นเชฟนักเรียนอันดับหนึ่งในโรงเรียนสอนทำอาหารโทสกิที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องสงครามอาหารซึ่งเป็นการแข่งขันทำอาหารกันระหว่างนักเรียนเพื่อโชว์ศักยภาพของตัวเองอาหารในอนิเมะเรื่องนี้คือมันดีมากๆเห็นแล้วรู้เลยว่าได้รับการออกแบบมาอย่างประณีตสุดๆถึงกับพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าห้ามดูก่อนนอนไม่งั้นได้เดินลงไปเปิดตู้เย็นตอนกลางคืนแน่นอนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ15อนิเมะทำอาหารที่ดีที่สุดตลอดกาลจากผลโหวตในเว็บไซต์ My Anime List ถ้าใครมีอนิเมะทำอาหารอื่นๆนอกจากในลิสต์นี้อยากแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย